กอะไรนี่มาโคกไง เวลาไปเคลื่อนนี่ไปนอนเคลื่อนนอนอ่ะบ้านพัก ความเขื่อน นอนกลางเต็นท์ไม่ได้ที่กลางเลย นี่ผมร้าย เจ้า เดี๋ยวจะจ้างกันแล้วนะ แต่ว่าเขาบอกว่าเขาอีปิดตั้งแต่วันที่29เลยนะตอนที่2 ปีไม่เขาจะ เขา ไม่ ตี การ กันเนาะเขาชี้ขาดควบคุม เพราะว่าขยะมันกระไร แม่ นึกว่าวายการตอนนี้ เพราะว่าปีต้อง3 ปีแล้วปีไม่เลยครับ แม่นั่นเขาปั้นกันนี่ละ โอ้กินหม้อมัน แม่จอดกินนี่ละบ้านนู้นนะบ้านนู้นไปปั้นเขาเราปั้นขึ้นไปกันแล้ว คือเห็นเด็กใหม่กุ้งหมุนง่ายเลยเป็นกลางจะว่าลงมาหมดแล้ว มันลงไปแล้วแม่ลงไปแล้ว ไว้กันกินแล้วบ้างตอนนี้เขากำลังพากันไปซื้อปลาโดยข้าน้อยนี่น้ำว่าชิดเจริญสิเอ้าไปโอ้คนเขา ที่อยากถือนี่มันก็หนู คนอยู่ทางอยู่ป่าครับ ตรงนี้เป็นทางลงไปทางที่นักหาปลาใช้เป็นทางขึ้นนะเขื่อนฉลากรอีกฝั่งคือเราได้ร้านค้าเพิ่งๆเขาไม่ได้กลับบ้านต้องไปถามดูปลานี้ที่เขาซื้อไว้เผานะไปซื้อทั้งนอกต้อง5 โมงก่อน นั่งทางตอนนี้เราก็นั่งรอนะครับ เพื่อจะซื้อเบียร์นะครับ เพื่อจะไปกินชมพระอาทิตย์ตกขณะนี้เวลายังไม่ถึง5 โมงครับอีก5 นาทีเพราะว่าที่นี่เขาจำหน่าย
ตั้งแต่ 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเลย5 นาทีเราก็ต้องนั่งรอต่อไปนะครับบรรยากาศโดยรอบเขื่อนจุฬาภรณ์นี้เป็นศูนย์อาหารนะครับก็กินข้าวอะไรวันนี้ ปิ้งปลา ปลาที่ใส่บรรยากาศพระอาทิตย์ตกที่เขื่อนจุฬาภรณ์นะครับฝั่งนี้จะเป็นสันเขื่อนยังมีน้ำอยู่นะครับมันยังไม่แล้งนะครับส่วนฝั่งพระอาทิตย์ตกฝั่งนู้นจะเป็นสถานที่กางเต็นท์นะครับเป็นลานกางเต็นท์ใครมาเที่ยวก็ลงไปตรงนั้นนะครับอันนี้เมนูอะไรครับ ข้าวจีที่เผาเพราะเป็นข้าวจีตัว ข้าวปั้น แฮมเบอร์เกอร์อีสานโอ้สวยงามนะครับผมไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะครับมีที่นี่ที่เดียวที่เป็นแบบนี้ที่ ปั้นไรสิยามมาขอที่ ฮะ ปั้นไรสิยามคน เอาละมีละ น่าหลาใครนะโอ้ปั้นกระโคตรยำเขานะ เอาละเสร็จแล้วมาโชว์สวยงาม อ่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยมันเดือดนี่
เอาล้มออกไป หอย ขั้วอย่างนี้ขั้วอย่างนี้ขั้วอย่างนี้อันนี้คือขั้วอย่างนี้วิววิวดิมานั่งกัน เอาเพื่อนเนี่ย เริ่มมาติต้องเริ่มต้นกันแล้วนะวันนี้เขามากินย่างปลาเคือนนะครับทิปย้ายครัวกับพ่อครัวกระทะซอสเบิ้งครับพวกอะเนื้อปลากันพวกใหม่กินว่าไรด้วยเนี่ยเนาะนี่ปลาสดๆครับปลาหาเองจากเขื่อนเพื่อนหามาเทีนึงเราเคยไปซื้อเพื่อนต่ออีกทีนึง เบ็นปลาวะ ดูลองเพลงหรอวะสุดยอด ได้ปะ ได้